ก็มีขนาดเดียวกันไซส์เดียวกันอีกแล้วรู้สึกว่าตัวนี้จะสั้นกว่านิดนึงถ้าสั้นนี้แสดงว่าไม่มีวงจรโปรเทคข้างในTech for you สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคุณกำลังรับชมช่องสมาน Tech for you สำหรับผู้ที่ใช้กิมบอลตัวกันสั่นมือถือตัวกันสั่นกล้องจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ซึ่งถูกติดตั้งไว้ภายในเครื่องระยะเวลาการใช้งานของกิมบอลก็ขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่ว่ามีความจุเท่าไหร่ถ้าความจุมากก็สามารถใช้เครื่องได้ต่อเนื่องได้ยาวนานหลายชั่วโมงเป็น10ชั่วโมง20ชั่วโมงก็แล้วแต่ความจุของแบตเตอรี่นี่ครับตัวกิมบอลซึ่งผมก็ใช้ตัวนี่นะครับ Moza Mini SE ซึ่งความจุของแบตเตอรี่ตัวกิมบอลรุ่นนี้จะมีความจุอยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์อัลข้อมูลเขาบอกว่าใช้งานได้ประมาณ8ชั่วโมงซึ่งตัวกระสั่นมือถือกิมบอลเนี่ยเมื่อเราใช้ไประยะเวลาหนึ่งแบตเตอรี่ก็เริ่มเสื่อมสภาพเก็บไฟไม่อยู่ใช้งานได้แป๊บเดียวจากปกติเคยใช้ 7-8 ชั่วโมงตอนนี้อาจจะเหลือแค่ 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้ก็คือแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเปลี่ยนตัวใหม่หรืออาจจะ DIY เปลี่ยนเพิ่มความจุของแบตเตอรี่จากปกติ 2,000 มิลลิแอมป์อัลเพิ่มไปสัก 3,500-4,000 มิลลิแอมป์อัลเพื่อเพิ่มระยะเวลาการใช้งานให้ยาวนานขึ้น8ชั่วโมงจะเพิ่มเป็น15ชั่วโมง20ชั่วโมงได้ถ้าเพิ่มความจุแบตเตอรี่ข้อเสียก็คือการชาร์จเข้าเครื่องเนี่ยนะครับการชาร์จไฟเข้าเครื่องเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานขึ้นจากปกติอาจจะใช้เวลาสัก 4-5 ชั่วโมงก็อาจจะเพิ่มเป็น10ชั่วโมงก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่แต่ผมจะเพิ่มความจุแบตเตอรี่เนี่ยที่ผมซื้อมาเนาะตัวนี้นะครับปกติแบตเตอรี่ภายในของกิมบอลเนี่ยนะไม่ว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ส่วนมากนะครับก็จะใช้แบตเตอรี่จำพวก18650ตัวที่ผมซื้อมาใหม่นี่เป็นของลิโตกราความจุอยู่ที่ประมาณ 3,500 มิลลิแอมป์อัลก็เพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเพิ่มไปอีก 1,500 มิลลิแอมป์อัลตัวนี้ 2,000 มิลลิแอมป์อัลเองก็จะได้เวลาเพิ่มขึ้นไปอีกหลายชั่วโมงอยู่คลิปนี้เดี๋ยวก็มาดูกันคุณผู้ชมก็ดูเป็นแนวทางเผื่อใครอยากดัดแปลงเผื่อใครอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ที่เสื่อมเครื่องที่มีปัญหาอยู่ก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือเลยครับก็เริ่มลงมือเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่กันเริ่มแรกก็ทำการถอดฝาเครื่องนะครับแกะเครื่องให้เห็นภายในซึ่งเครื่องแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็การแกะก็อาจจะแตกต่างกันสกรูที่ใช้ก็อาจจะแตกต่างกันแต่สำหรับเครื่องมือนี้ก็แล้วแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อสำหรับผมจะเป็นตัวแฉกดาวนะเบอร์อะไรผมก็จำไม่ได้แต่เป็นดอกจันนะครับก็จะมีไขควงแบนปากเล็กๆนี้แล้วก็ตัวแกะกรอบเครื่องนะครับถ้าใครมี Mini SE ก็ดูเป็นแนวทางได้สบายเลยนะครับแต่ถ้าใครใช้รุ่นอื่นก็ทำลักษณะคล้ายๆกันแกะเครื่องก่อนเลยครับเมื่อแกะเครื่องออกมาแล้วก็จะเจอตัวแบตเตอรี่ที่ถูกติดตั้งภายในเห็นไหมครับตัวนี้เลย BFN นะครับลิเธียมไอออน18650ความจุอยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์อัล 3.7 โวลต์ซึ่งจะถูกยึดด้วยซิลิโคนแล้วก็มีขั้วต่อ2ขั้วบวกลบซึ่งจะมี AC เดี๋ยวต้องเช็คดู AC ตัวนี้ก่อนนะครับ AC ชาร์จนะชาร์จว่าชาร์จยังไงนะต้องแกะบอร์ดนี้ออกมาเลยจะได้ง่ายขึ้นก็จะเจออย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ทีนี้ก็ทำการเปลี่ยนตัวนี้เลยตัวกันขั้วปิดกันขั้วแล้วก็จะเจออย่างนี้เขาอาจจะยิงด้วยสปอตนะครับยิงด้วยเครื่องกระแสไฟฟ้าสูงสปอตแต่จริงๆตัวนี้เราก็ใช้ขั้วทองแดงอะไรทั่วไปได้แต่อันนี้จะเป็นขั้วนิกเกิลอันนี้ตัวแบตเตอรี่18650ที่จะมาเปลี่ยน 3,500 มิลลิแอมป์อัล 10 แอมป์ก็เป็นลิเธียมไอออนเหมือนกันนะครับ 3.7 โวลต์เหมือนกันก็มีขนาดเดียวกันไซส์เดียวกันอีกแล้วรู้สึกว่าตัวนี้จะสั้นกว่านิดนึงถ้า
ถ้าสั้นนี้แสดงว่าไม่มีวงจรโปรเทคข้างในนะครับก็คือไม่มีวงจรตัวนี้อาจจะมีวงจรก็ลองเปลี่ยนใช้งานดูเอาซิลิโคนนี่ออกก่อนครับก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวต้องยึดซิลิโคนใหม่ใส่ซิลิโคนใหม่เข้าไปต้องระวังนะครับเดี๋ยวไปตัดลายวงจรขาดนะเอาแค่เบาๆมือพอ 3.9 ก็ปกติอยู่แล้วคือถ้าเต็มก็ 4.2 3.9 โวลต์ตัวลิโตกรา3.3 โวลต์ลิโตกรา 3.3 โวลต์นะครับตัวนี้ 3.98 โวลต์มันตัวนี้จะหนักกว่านะครับตัวนี้เบาๆเดี๋ยวต้องทดสอบดูว่าระหว่างของติดเครื่องเนี่ยยี่ห้อ BFN เนี่ยกับลิโตกราที่ว่ายี่ห้อดีๆตัวไหนจะใช้งานได้ยาวนานได้กว่ากันตัวนี้ผมวัดได้อยู่ประมาณ 3,200 มิลลิแอมป์อาวความจุที่แท้จริงนะครับตัวนี้ยังไม่รู้ว่าความจุที่แท้จริงเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปทดสอบวัดดูอีกทีที่ตัวระบุไว้ 2,000 มิลลิแอมป์อาวแต่น้ำหนักผมว่าตัวนี้หนักกว่าตัวนี้บอกเบาๆไม่รู้ของแท้ไหมนะของน่าจะของแท้แล้วครับซื้อมา150 บาท155 บาทแต่วัดแรงดันเมื่อกี้ตัวนี้เหลือแค่ 3.3 โวลต์เองแต่ตัวนี้ 3.9 โวลต์ลองใส่ดูดิว่าจะได้ผลไหมนะครับก็ใช้น้ำยาประสานบัตรกีนะ Plus Soldering Plus ตัวนี้ช่วยในการบัตรกีเพราะว่าถ้าเป็นโลหะนะโลหะเคลือบเนี่ยจะบัตรกีติดยากเพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้ำยากัดก่อนนี่ช่วยนะเห็นไหมครับถ้าเราใช้น้ำยาช่วยก็จะบัตรกีติดง่ายเลยเห็นไหมทำทั้งสองฝั่งใช้น้ำยาต้องใช้ฟลักนะเขาเรียกฟลักเอาประมาณนี้ไม่ต้องเยอะแค่พอผมจะใช้ตัวซับตะกั่วเส้นซับตะกั่วเส้นทองแดงซับตะกั่วอย่างนี้สำหรับท่านอาจจะใช้แผ่นโลหะหรือจะใช้นิกเกิลหรือใช้อะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยเป็นนิกเกิลอย่างนี้ก็ได้หรือจะทำแบบผมก็ได้ผมจะใช้แผ่นนี้เอาละกันซึ่งผมไม่มีนิกเกิลยังไม่ได้สั่งซื้อมาผมจะใช้ตัวนี้ก็แทนแล้วกันวัดค่าวงจรว่าเขาใช้กระแสไฟเท่าไหร่สำหรับเบอร์ IC ตัวนี้ TP4056 ก็เป็น IC ชาร์จแบตเตอรี่ซึ่งเขาจะมีรีซิสเตอร์โปรแกรมอยู่โปรแกรมกระแสในการชาร์จแบตเตอรี่ตาม Data Sheet ข้อมูลค่า2คือ R โปรแกรมก็คือประมาณว่าจะให้กระแสชาร์จเท่าไหร่นะอันนี้ 1.3Kนี่นะครับค่า2นะ1-2นี่ค่า2ค่า2ลงกล่าว
อยู่ที่ 1.3K ถ้า 1.3K นี้ตัว Moza Mini SE เนี่ยใช้ 1.33K ก็คือใช้กระแสชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่900มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้น900มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเพียงพอก็ถือว่าเร็วถ้าจะให้จ่ายสัก1แอมป์ก็ต้องลดเหลือ 1.2K ก็จะชาร์จเร็วขึ้นการชาร์จเร็วก็ไม่ส่งผลดีต่อแบตเตอรี่นะครับก็ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วร้อนประมาณว่าแบตเตอรี่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ชาร์จปกตินี่แหละครับ900มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเยอะผมว่าเยอะนะ900มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับก็จะติดประมาณนี้แนบสนิทนี่นะแนะนำถ้าใช้ลวดซับตะกั่วนี่ทองแดงตัวนี้เขาจะเกิดสนิมนะให้ไล่ตะกั่วนะครับตะกั่วไล่ให้เต็มเลยให้เต็มเส้นนะครับก็เสร็จแล้วดูแรงดันแบตเตอรี่นะครับ 3.3 โวลต์เหมือนเท่าเดิมก็ลองใช้งานดูว่าใช้งานได้นานกว่าแบตเตอรี่ติดเครื่องไหมระหว่าง 3,500 กับ 2,000 เนี่ยตัวไหนใช้ได้นานกว่ากันก็แบตเตอรี่ทุกวันนี้ก็แท้ปลอมก็ดูยากเหลือเกินปลอมก็เยอะของปลอมคล้ายราคาแท้ก็มีจากนั้นก็ไม่มีอะไรทีนี้ก็ผมก็จะหยอดซิลิโคนหน่อยจริงๆไม่จำเป็นต้องหยอดก็ได้นะครับเพราะแข็งแรงอยู่แล้วเนาะไม่มีกันสะเทือนเลยนะเดี๋ยวหยอดหน่อยนึงก็แล้วกันเพื่อความแน่นหนาเพื่อความRTV นะซิลิโคนพวก RTV ก็ทำการประกอบกับคืนนะครับเรียบร้อยแล้วนี่ประมาณนี้แหละอันนี้ก็ยังไม่ต้องไขสกรูก่อนได้ลองเครื่องก่อนก็ได้นะใส่มือถือแล้วก็ถ่วงน้ำหนักให้ตรงนิดหน่อยไม่เป็นไรกลับเปิดเลยผมแช่ไว้นี่ฟองแบตเตอรี่อ่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูขอโทษได้แล้วแบตเตอรี่อ่อนนะครับเพราะว่าเหลือ 3.3 โวลต์เองไงจริงต้อง 3.9 หรือ 4.2 โวลต์อะไรอย่างงี้นะครับก็เอาอะแดปเตอร์เสียบชาร์จดูอันนี้เป็นสายเขามาเลยนะสายแถมมากับเครื่องเลยจะให้ดูกระแสชาร์จเท่าไหร่นะครับก็ได้ประมาณนี้จริงก็คือประมาณ 900 มิลลิแอมป์เนาะ900 มิลลิแอมป์ตาม R โปรแกรมตามดิจิตอลโปรแกรมของ TP4056 ไอซีตัวชาร์จเจอร์นะครับครับแบตเตอรี่ตัวเก่าที่ติดเครื่องลิเธียมไอออน18650ยี่ห้อ BFM 3.7 โวลต์ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่18650ที่มีวงจรป้องกันภายในนะเห็นไหมครับก็จะมีตัวเชื่อมมาจากขั้วนี้อยู่มาจากขั้วบวกเห็นไหมครับนี่ตรงนี้จะมีวงจรป้องกันเพราะฉะนั้นท่านก็หาแบตเตอรี่18650ที่มีวงจรป้องกันภายในมีวงจรภายในมาเปลี่ยนก็ได้นะหรือจะไม่มีตัวที่ผมเอามาเปลี่ยนน่าจะไม่มีนะครับเพราะว่าตัวสั้นกว่านิดนึงนะตัวนี้จะตัวยาวออกมานิดนึงทุกว่ามีวงจรนะครับแต่ผมก็จะทดสอบว่าการตัดนะครับก็คือการชาร์จเต็มแล้วก็เมื่อแบตเตอรี่หมดจริงๆเนี่ยจะตัดไหมนะที่จริงก็ไม่มีปัญหาแล้วแบตเตอรี่เมื่อโลจริงแล้ววงจรเครื่องก็จะปิดเครื่องเองอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัว IC ชาร์จTP4056 นะเมื่อกระแสได้น้อยกระแสชาร์จต่ำกว่าอะไรประมาณนี้ต่ำกว่ากี่มิลลิแอมป์ก็จะหยุดจ่ายกระแสชาร์จให้แบตเตอรี่แค่นั้นเองนะครับ
มีการตรวจเช็คอยู่ก็คือตรวจเช็คทั้งเครื่องทั้งตัวชาร์จเจอร์ทั้งตัวแบตเตอรี่ก็ดีอันนี้อาจจะป้องกันการรัดวงจรป้องกันแบตเตอรี่โอเวอร์ดิชาร์จก็คือต่ำกว่า 2.4 โวลต์อะไรประมาณนี้ตามสเปคก็ 2,000 มิลลิแอมป์จริงๆก็ได้ 80-90 นะครับก็คงจะประมาณ 1,800-1,900 มิลลิแอมป์นะการตรวจสอบจริงๆประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ 2,000 มิลลิแอมป์เอาเต็มหรอกแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมสภาพเริ่มเก็บไฟไม่อยู่นะครับใช้งานได้แป๊บเดียวก็หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็สั่งซื้อแบตเตอรี่ออนไลน์มาครับเยอะแยะนะครับแบตเตอรี่18650มีขายเยอะแยะเนาะก็ดูร้านดูรีวิวดีๆหน่อยแล้วก็แล้วกันเพราะว่าของปลอมเยอะก็เปลี่ยนก็ลักษณะทำเหมือนกับผมที่ทำให้ดูในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรมาให้ผู้ชมได้รับชมกันก็ติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ